ตอนนี้ค่ะได้มีประเด็นในสื่อสังคมออนไลน์ลาวบอกว่าการท่องเที่ยวหากเปรียบเทียบสปป.ลาวกับประเทศไทยแล้วทำไมนักท่องเที่ยวในประเทศไทยถึงมีมากกว่าสปป.ลาวทั้งที่ธรรมชาติในลาวก็สวยกว่าตั้งมากมายแต่ทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบไปเมืองไทยเพราะว่าไทยนั้นมีสินค้าที่ถูกอย่างแน่นอนคนไทยชอบล่อใจนักท่องเที่ยวด้วยการขายสินค้าราคาถูกแล้วก็มีอาหารสตรีทฟู้ดที่มีราคาถูกทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่อยากจะลองไปเที่ยวประเทศไทยส่วนประเทศลาวนั้นสินค้าของเราจะมีราคาแพงกว่าคนที่จะมาเที่ยวลาวเขาก็เลยลองไปเที่ยวเมืองไทยก่อนนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองไทยมีนักท่องเที่ยวเยอะกว่าสปป.ลาวโดยมีสสคนลาวนะคะได้ออกมาเปิดเผยว่าจำนวนนักท่องเที่ยวในเมืองไทยแค่ในช่วง5เดือนแรกก็ประมาณ16ล้านกว่าคนแล้วแต่ว่าลาวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวแค่1ล้านคนเท่านั้นแปลกจริงๆทั้งที่ประเทศก็อยู่ใกล้เคียงกันทำไมนักท่องเที่ยวถึงไม่มาเที่ยวลาวเลยโดยมีครีเอเตอร์ลาวค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่าเหตุผลแรกที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยไม่อยากจะไปเที่ยวสปป.ลาวอันดับแรกก็คือไม่มีความปลอดภัยและข้อ2ก็คือการที่ถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าแม่ค้าคนลาวนี่แหละและอีกข้อหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะโดนรีดไถอยู่เสมอโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ไปขี่สกูตเตอร์ในสปป.ลาวโดยมีหลายๆคนค่ะที่เคยไปเที่ยวสปป.ลาวต่างออกมาแสดงความคิดเห็นรวมถึงคนลาวได้พูดถึงการท่องเที่ยวในประเทศตัวเองบอกว่าถึงแม้ในปี 2024 จะเป็นปีส่งเสริมการท่องเที่ยวลาว Visit Lao 2024 แต่ว่าถนนในสปป.ลาวเนี่ยยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เลยและที่สำคัญภาครัฐเจ้าหน้าที่แต่ละคนก็ปฏิบัติหน้าที่ไม่เหมือนกันบางคอมเมนต์บอกว่าสำหรับคนไทยนั้นรู้ๆกันอยู่ว่าประเทศลาวนั้นน่ากลัวอันตรายแล้วก็ไม่ปลอดภัยรวมถึงมีค่าใช้จ่ายสูงจะเดินทางไปก็คงจะไม่สะดวกบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่ารัฐลาวตอนนี้ยังไม่ได้ปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวลาวในอดีตทำให้เกิดปัญหาซ้ำซากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวมากจนเกินไปซึ่งภาครัฐจะต้องมีการอำนวยความสะดวกรวมถึงดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพราะว่ายังไงประชาชนคนลาวก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมิตรไมตรีอยู่แล้วทำให้นักท่องเที่ยวจะได้กล้ามาเที่ยวสปป.ลาวโดยมีคนไปแย้งนะคะบอกว่าดูแลได้ยังไงล่ะขนาดพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยลูกค้าไปซื้อของที่สปป.ลาวยังจะมาด่าแล้วก็พูดจาเสียสีใส่เลยบางคนก็คอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบสภาลาวก็เปรียบเสมือนโรงละครแห่งชาติพอแสดงการเสวนาเรียบร้อยแล้วก็ต่างคนต่างไปวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลรัฐมนตรีก็ได้แต่รับฟังแต่ว่าไม่เคยแก้ไขเลยเป็นคนกันเองในพรรคทั้งนั้นบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าไปเจอกับตัวเองสรุปปัญหาที่นักท่องเที่ยวจะต้องเจอคือตม.เนี่ยเรื่องพาสปอร์ตมีปัญหาการขูดรีดเงินโดยเฉพาะขาออกจากลาวชอบอ้างว่าหลบหนีเข้าเมืองทั้งที่จริงๆก็มีเอกสารอยู่ครบและที่สำคัญพวกกองร้อนมีการแท็กทีมทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะหนีไปพึ่งใครก็ไม่ได้และที่สำคัญกองร้อนก็จ้องจับผิดตลอดเวลาอีกอย่างหนึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็ชอบโกงเงินนักท่องเที่ยวเวลาซื้อของชอบคิดเงินเกินแล้วก็บอกว่าคิดเงินถูกต้องแล้วและอีกประการหนึ่งเรื่องสุดท้ายก็คือโรงแรมเนี่ยก็ยังตั้งหน้าตั้งตาจะโกงนักท่องเที่ยวเลยขนาดผ้าเช็ดตัวยังหาทางจะคิดเงินแล้วก็ขูดรีดจากนักท่องเที่ยวนี่แหละคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นคนลาวไม่ยอมรับฟังแล้วก็ไม่ยอมแก้ไขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไหนจะอยากไปเยี่ยมเยียนบางคอมเมนต์ก็บอกว่าตอนนี้เวียดนามน่าเที่ยวกว่าสปป.ลาวมากเพราะว่าเวียดนามเขากำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วและที่สำคัญเวียดนามก็พยายามจะถีบตัวนี้ออกจากลาวการท่องเที่ยวเวียดนามนั้นเจริญมากขึ้นเยอะตอนนี้แทบจะเทียบกับสปป.ลาวไม่ได้แล้วบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าเนี่ยโดนมากับตัวเลยเพิ่งไปเที่ยวมาเองเจอกองหลอนแล้วก็ทุกๆอย่างครบเลยเรียกว่าความปลอดภัยจะบอกว่าไม่มีเลยถ้ามีโอกาสขูดแล้วก็โดนทุกรูปแบบส่วนคำว่าน้ำใจไมตรีก็ไม่มีเพราะว่าทุกอย่างนั้นจะคิดเป็นเงินหมดและที่สำคัญเงินกีบก็ไม่อยากรับด้วยนะรับเฉพาะเงินบาทอย่างเดียวบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนลาวจะมาเทียบการท่องเที่ยวไทยกับการท่องเที่ยวลาวคงจะไม่ได้เพราะว่าในปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวไทยได้ไปไกลติดระดับโลกแล้ว
จะเปรียบเทียบก็คงจะยากมากๆที่สำคัญคนในรัฐบาลลาวไม่รู้จริงหรือว่าแกล้งไม่รู้ซึ่งสำหรับประเทศไทยนั้นการท่องเที่ยวจะพัฒนาปรับปรุงทุกอย่างแต่ว่าคนลาวกลับโทษทุกอย่างโดยเฉพาะโทษนักท่องเที่ยวและที่สำคัญเวลามีปัญหาก็โทษประเทศข้างเคียงทำเป็นไม่เอ่ยชื่อแต่ใครก็รู้ว่าชอบพูดถึงเมืองไทยบางคอมเมนต์ก็บอกว่ายอมรับว่าอยากจะไปเที่ยวชมดูธรรมชาติที่สปป.ลาวมากแต่ว่าหลังจากเห็นข่าวช่วงนี้แล้วก็หลายๆข่าวที่ผ่านมารู้สึกว่าถ้าเดินทางไปคงจะไม่ปลอดภัยกับชีวิตแล้วก็ครอบครัวเลยคิดว่าเที่ยวอยู่เมืองไทยอย่างเดียวดีกว่าบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโดยส่วนตัวอันนี้ประสบการณ์ที่เราเคยไปเที่ยวสปป.ลาวมาแล้วส่วนที่เราไม่ค่อยชอบอันดับแรกเลยก็คืออาหารการกินมีอาหารให้เลือกค่อนข้างจะน้อยมากไม่มีความหลากหลายทางด้านอาหารเลยและที่สำคัญการเดินทางนั้นไม่สะดวกเลยถนนหนทางก็ไม่ดีรถบริการสาธารณะก็ไม่ค่อยมีและข้อ3นี่ถือว่าสำคัญมากๆก็คือเรื่องความสะอาดถ้าเกิดไปดูตามท้องถนนเนี่ยในสปป.ลาวโดยเฉพาะตามทางเดินจะมีขยะเกลื่อนแล้วก็เต็มไปหมดตามร้านอาหารโดยเฉพาะที่เป็นตลาดจะมีขยะวางกองเต็มกันไปหมดไม่มีถังขยะเลยเรียกว่าความสะอาดนั้นค่อนข้างจะแย่บางครั้งร้านขายอาหารที่อยู่ข้างทางไก่ย่างที่กำลังปิ้งอยู่เวลามีแมลงวันตอมก็ไม่มีใครสนใจจะดูแลความสะอาดเลยซึ่งเนี่ยส่งผลต่อสุขอนามัยของคนในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะบางคอมเมนต์บอกว่าโดยส่วนตัวคิดว่าการที่จะไปเที่ยวสปป.ลาวเนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามีหลายๆคนบอกว่าคนลาวเนี่ยไม่ค่อยเป็นมิตรคนที่เป็นมิตรก็คือจะต้องมีการให้เงินยกตัวอย่างบางที่ที่ไปเที่ยวแม้จะหนทางดีถนนดีมีบังกะโลให้เช่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกก็ไม่ได้ดูแลเรื่องความปลอดภัยเลยและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวในสปป.ลาวหลายๆแห่งได้ยกให้จีนสัมปทานไปหมดแล้วคนลาวก็เหมือนกับดูแลอะไรก็ไม่ได้โดยเฉพาะแถวภาคใต้ของลาวถนนดินแดงแท้ๆมีด่านตำรวจนั้นเยอะมากแต่ละด่านนั้นเสียค่าผ่านเป็นร้อยคิดดูมีเป็น10ด่านแถมบางท้องถิ่นก็มีกองหลอนมาตั้งด่านเพิ่มเองอีกต่างหากส่วนธรรมชาติในลาวสมัยก่อนยอมรับว่ามีธรรมชาติที่สวยงามมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันคือเคยไปเมื่อประมาณ12ปีก่อนบรรยากาศก็จะคล้ายๆทางใต้ของเมืองไทยเช่นกระบี่พังงามีน้ำตกแล้วก็ภูเขาสวยๆแต่ว่าตอนนี้จะเปรียบเทียบกันก็คงจะไม่ได้แล้วเพราะในสปป.ลาวมีแต่ภูเขาหัวโล้นเต็มไปหมดบางคอมเมนต์ก็บอกว่าโดยความคิดส่วนตัวคิดว่าตอนนี้กฎหมายลาวมีอะไรแปลกๆเยอะยกตัวอย่างเวลาข้ามด่านก็ต้องทำประกันแต่ว่าไม่มีเอกสารเขียนให้คนทราบเลยนักท่องเที่ยวก็ไม่ทราบพอข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวอยู่ดีๆก็หาเรื่องปรับกฎหมายบางอย่างนั้นเข้มงวดเกินไปขนาดคนที่คุ้นเคยยังไปได้ไม่นานบางคอมเมนต์ก็บอกว่ามีเพื่อนเนี่ยเพิ่งกลับมาเมื่อวานเองขาเข้าจากด่านไปกราบพระธาตุหลวงตกลงกันที่ 1,000 บาทแต่พอถึงที่บอกว่า 1,500 แล้วก็ต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ระหว่างทางด้วยนะกองหลอนนี่แหละส่วนขากลับโดนขูดอีก 2,000 ต่อไปจะขอตัดขาดกับการเที่ยวลาวไปตลอดชีวิตเลย